สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอกเจ็ตกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนนะครับวิธีการต่อหูฟังบลูทูธแบบนี้นะครับหรือจะแบบนี้นะครับเข้ากับ PlayStation 5 ครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับเอาละครับเปิดคลิปมาแบบนี้นะครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับก็คือพอดีนะครับผมอยากจะใช้หูฟังบลูทูธอย่างนี้นะครับกับตัว PlayStation 5 นะครับแต่ว่าด้วย policy ของ Sony เองนะครับเขาก็ไม่ให้เนาะเขาจะไม่ให้หูฟังนะครับอะไรก็ตามที่ไม่ใช่หูฟังของเขานะครับต่อเข้าไปเลยนะครับผมดังนั้นนะฮะสงสัยขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะมีวิธีการอะไรนะครับที่จะต่อหูฟังเข้ากับตัว PlayStation นะครับก็คือตั้งแต่ PlayStation 4 แล้วนะครับผมต้องใช้หูฟังตัวนี้ซึ่งเป็น Go Wireless นะครับก็คือต่อเข้ากับ PlayStation 5 นะครับก็เขาก็จะมีดองเกิลของเขานะครับก็จะเสียบเข้าไปใน PlayStation 5 เนาะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้ตัวอื่นเนี่ยมันใช้ได้ไหมนะครับปรากฏว่ามันก็ใช้ได้นะครับก็คือมันมีหูฟังบางตัวนะครับที่ก็มี USB Type C แล้วก็มีแบบว่า Wireless 2.4 นะครับอย่างเช่นตัวนี้เองนะครับจะเป็นตัว Hekati นะครับ GX50 นะครับซึ่ง Hekati GX50 เนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือมันมีตัวนี้ครับเป็นดองเกิล 2.4G ขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถต่อเข้ากับตัว PlayStation 5 ได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นหูฟังได้เลยนะครับก็คือสะดวกสบายมากสำหรับการใช้ Hekati นะครับแต่ว่า Hekati มันมีข้อเสียอยู่อย่างนะครับก็คือมันแบตหมดเร็วนะครับดังนั้นก็ไม่ตอบโจทย์อีกนะครับดังนั้นก็คือตัวนี้ก็ถึงจะได้สวยยังไงแล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวตัวนี้กันนะครับที่หลังเพราะผมยังไม่ได้รีวิวเลยเนาะนะครับก็เลยนะครับตอนนี้ผมมีหูฟังพวก Edifiers หรือว่า One More เยอะมากนะครับก็เลยอยากจะต่อเนี่ยไอตัวหูฟังเนี่ยเข้ากับตัว PlayStation 5 นะครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ได้ผลที่สุดนะครับนั่นก็คือซื้อตัวนี้มาครับนะตัวที่วางอยู่ต่อหน้าทุกคนตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยนะครับเขาเรียกว่าตัว Audio Adapter Transmitter นะครับตัวนี้จะเป็น USB Bluetooth นะครับสำหรับรับตัวสัญญาณ Bluetooth นะครับที่เกิดจากตัวหูฟังพวกนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้าตัว USB ของเขานะครับซึ่งตัวนี้ก็จะไปเสียบตัวกับตัว PS5 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะครับราคาของมันนะครับอันนี้บอกกันเลยแล้วกันอยู่ประมาณ244 บาทนะครับซึ่งก็สั่งมาปุ๊บนะครับเราก็สามารถต่อได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้กับทุก device นะครับไม่ว่าจะเป็น PS5 อย่าง PC อะไรเงี้ยก็สามารถรับตัว Sound Adapter เข้าไปได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันนะครับหน้ากล่องเขาเขียนว่าอะไรกันบ้างนะครับหน้ากล่องเขาเขียนว่า Audio Adapter Transmitter นะครับ for PC นะครับ P5 PC นะครับด้วย Bluetooth 5.0 นะครับ Transmitter นะครับก็ด้านหลังก็บอกว่าเนี่ยวิธีการต่อมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวไมค์แถมมาให้นะครับเรามาแกะกล่องกันดีกว่าข้างในมีอะไรนี่นะครับข้างในก็จะมีตัว USB อันหนึ่งนะครับเป็น USB นะครับที่มีปุ่มตรงกลางนะแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าปุ่มไฟบอกสถานะนะครับว่าสถานะตัวนี้มันต่ออย่างไรนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวต่อนะครับกับ DualSense นะครับก็คือตัวนี้นะครับเวลาเราเอา DualSense ออกมานะครับเราก็ต้องต่อตัวนี้เข้าไปนะครับปึ๊บนะครับตัวนี้จะเป็นไมค์ทันทีนะครับแต่ว่าด้วยความที่นะครับมันอยู่ที่จอยไงเวลาเรากดนะครับมันก็จะกึกเป็นเสียงปุ่มกดของจอยจะเข้าที่ไมค์นี้นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่สำหรับการใช้ปุ่มตัวนี้นะครับดังนั้นมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะต่อไมค์เข้าตัว PS5 เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคนะครับก็เมื่อเราพรีแพร์อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่ PlayStation 5 กันนะครับ A few moments later นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ PlayStation 5 แล้วนะครับผมก็ได้ทำการเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเราก็เตรียมตัวนี้ครับก็คือตัว USB ที่เราแกะกล่องมาเมื่อกี้นะครับเสียบเข้าไปที่ตัว USB ของ PlayStation 5 นะครับพอเสียบปุ๊บนะครับไฟก็จะมีการกระพริบแบบช้าๆนะครับผมก็ให้เรานะครับเตรียมหูฟังนะครับอย่างผมก็จะเตรียมเป็นตัว One More Sonos Pro นะครับไว้นะฮะก็เปิดเครื่องที่ตัว One More Sonos Pro ก่อนนะครับพอหูฟังครับมันเกิดการกระพริบหา device แล้วนะครับให้เรากดตัวนี้นะครับตุกครั้งหนึ่งนะครับปั๊บนะครับมันก็ทำการต่อกันเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือการต่อหูฟังนะครับเข้ากับตัว PlayStation 5 นะครับนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหูฟัง Sonos 4 ของเราตอนนี้นะครับก็คือทำงานร่วมกับ PlayStation 5 เรียบร้อยนะครับถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูตัว device ที่ต่อมานี่เป็นไง
เป็นข้างบนจะเขียนคำว่านะครับหูฟัง USB Composite Device นะครับซึ่งเราสามารถปรับความดังเสียงได้ในนี้เลยนะครับผมนี่ยังไงฮะเราสามารถปรับได้หมดทุกอย่างนะครับยกเว้นอย่างเดียวก็คือการพูดคุยในเกมครับทีนี้นะครับวิธีการแก้ปัญหาของเรานะครับก็คือผมจะใช้ตัวนี้ครับเป็นไวเลสนะครับไมโครโฟนเลยนะครับซึ่งตัวที่เราได้มาจาก Ulanzi นะครับเป็น WM10 นะครับจะเอาไปต่อกับ PlayStation 5 นะฮะ WM10 จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็แยกมันออกมานะครับอันนี้นะครับเป็นตัว USB ของ WM10 นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับปั๊บอีกอันหนึ่งนะครับทีนี้นะครับตัวไมค์เราก็สามารถเอาไปหนีบเสื้อแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้เลยนะครับก็คือสามารถเอาไปคุยกับคนในปาร์ตี้ได้หรือคนในเกมได้นะครับเนี่ยไมค์ก็จะติดแล้วก็ใช้งานไมค์ได้แล้วนะครับเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับเดี๋ยวดูตัวไมโครโฟนเห็นไหมฮะก็จะเป็นไมโครโฟนแบบ opposite นะครับเป็นUSB composite device นะครับก็เราสามารถปรับระดับเสียงไมค์ได้เนี่ยนะเสียงมันก็จะออกมาตรงนี้เห็นไหมนะครับไมค์เนี่ยดูนะเห็นไหมนะครับก็คือนะครับชุดนี้ก็คือเป็นการใช้แก้ปัญหานะครับในการที่เราอยากจะใช้หูฟังอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไมค์อะไรก็ได้นะครับชุดนี้คือแก้ปัญหา PS5 ไม่ใช้อย่างอื่นเลยนะครับไม่ต้องใช้ Go Wireless แล้วนะครับก็คือใช้หูฟังอะไรก็ได้นะครับเสียแค่ประมาณ200 กว่าบาทนะครับกับไมค์อีกประมาณ600 กว่าบาทนะครับไม่เกิน1,100นะครับคุณไม่ต้องไปซื้อตัว Go Wireless นะครับคุณไม่ต้องไปซื้อตัว Pulse หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็จะเลือกหูฟังได้ตามใจชอบเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทริคของการใช้งานนะครับต่อหูฟังอะไรก็ได้กับ PS5 นะครับผมส่วนใครนะครับที่อยากจะสั่งซื้อตัวนี้นะครับเป็น Audio Adapter Transmitter นะครับหรือจะเป็นตัว WM10 นะครับของ Ulanzi นะครับผมจะแปะ description ไว้ให้แล้วกันเนาะนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง AEJet ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่เนาะสำหรับวันนี้ AEJet จะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.